อะไรทำมาพริกตาไม่มืนไปดิมืนหาจะแตกยังกูนอนหลับมั้งทำพริกอยู่ยังจะถามว่าทำอะไรจะทำพริกแกงไก่ใส่น้ำเต้ารู้จักไหมไม่มีเรามีแต่เต้านุ่มกูนี่แหละดูดินั่นน่ะน้ำเต้านุ่มกูนี่แหละไก่แข็งโป๊กเดี๋ยวพินแส่แข็งแตงโป๊กไม่เป็นละลายน้ำเลยล่ะลงหม้อเลยเลยลงหม้อเดือดเลยไก่ล้างไว้แล้วมันก็แข็งโป๊กแล้วมันจะสุกไหมล่ะโอเคเร่งแก๊สเข้าไปดิปิดฝาหม้อบักขี้ไล่ไงเฮ็ดกับเขาเป็นบ่เนี่ยสอนประจำก็มีแต่คนเป็นเท่านั้นแหละเฮ็ดนึกว่ามึงตายไปสิงอไปเรื่อยๆบ่พูดอะไรให้มันคิดก่อนพูดมึงคิดทำไมจะกินแซ่บหรือจะกินไม่แซ่บมันแซ่บหรอกทำไม่แซ่บมันจะแซ่บได้ไงยังไม่ทันทำเลยบอกให้แซ่บแล้วเอาไก่ไปใส่ก่อพดหรือยังมองเอาไก่ไปใส่จะไปใส่ยังไงล่ะแข็งเป๊กพอแล้วอย่าแหลกขนาดนั้นมันไม่ต้องเคี้ยวเลยไม่ต้องเคี้ยวไงกึลึกเลยล่ะกึลึดเลยล่ะมือเดือดแล้วจะไปปิดแก๊สทำไมล่ะจะเร่งเอาไก่ไปใส่แกงใส่บักเต้าไปใส่เลือดใส่ถึงให้ด้วนหรือว่าวะไม่ต้องใส่อย่าออกได้เปล่าแค่ออกได้เปล่าเบิ่งขัวแกงไก่แข็งเด้อแช่แข็งไม่รู้จะแช่น้ำออกมันแช่แกงอย่างนี้เลยถ่ายหม้อดีนู่นน่ะหม้อน้ำเดือดนู่นน่ะถ่ายทำไมถ่ายไก่นี่ไงใส่ลงไปเนี่ยก็สิบ่ได้แดกหรอกไก่แช่แข็งโอ้เค็ดเป็นเนาะเอาฝาหม้อมาปิดทีนี้กินผู้เดียวรถเนี่ยเป็นง่ายจะตายลูกพุ่งกินผู้เดียวรถเรนเมียกินผู้เดียวรถกูไปอยากกันเรื่องซีนะข้างที่ทั้งปากหม้อคนโอ้ยฝาหม้อจะมาปิดมันจะได้หรือมันก็พดออกกันดิไม่ออกหรอกเพราะว่าไก่มันยังไม่ลงนี่มันก็เงยอยู่นี่เห็นไหมมันจะแล้วมึงจะปิดได้เรื่องอะไรงั้นเงืองอยู่กับอะไรดี
พูดเพราะปะนี้เลยบ้ายัดมันเข้ารูเก่าเลยปะมันก็ออกมาจากรูไหนยัดเข้ารูเก่า พริกใส่เลยไหมสีดัง ให้มันละลายดีกันดิ รอก่อน ต้องเอาหาอะไรกระจองมาคุไว้คน หน่อยกระจองทับพี กระจองไม่รู้จักกระจองอ่ะบ้านกูเรียกกระจอง